สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลใบเตยฝอยทองค่ะ สูตรแยมโรลเนื้อสปันรสใบเตยสอดไส้ฝอยทองทำไม่ยากเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราไปตีส่วนผสมกันต่อเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในโถตามด้วยร่อนแป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีต่อไปก็จะใส่ไข่ค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองแนะนำให้ตอกใส่ลงไปทีละ1ฟองเนื่องจากหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะและก็อย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กของเราจะได้ไม่คาวค่ะต่อไปก็ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นนำไปใส่เครื่องตีค่ะเปิดระดับความเร็วไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะข้นเป็นสีครีมอ่อนหรือสีขาวใช้เวลา 5-6 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ค่ะพอได้ประมาณนี้ก็หยุดเครื่องแล้วก็ลองคนส่วนผสมดูค่ะส่วนผสมจะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไปค่ะถัดไปเราก็จะมาเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่นมสดลงไปทยอยใส่นมสดลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งนมหมดจากนั้นแจ็คใส่กลิ่นใบเตยค่ะใส่กลิ่นใบเตยแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก1นาทีเมื่อครบ1นาทีแจ็คใส่น้ำมันลงไปค่ะใส่เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะใส่น้ำมันหมดแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก1นาทีจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีและมีเนื้อเนียนค่ะเมื่อตีจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วแจ็คหยดสีเขียวลงไปเล็กน้อยค่ะจะใช้เป็นสีเจลนะคะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นสีน้ำก็ได้ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะต่อไปเราก็นำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถาดค่ะจะใช้เป็นถาดขนาด 11x15 นิ้วค่ะปูกระดาษไขให้เรียบร้อยเทส่วนผสมลงไปให้หมดแล้วก็เกลี่ยกระจายให้ทั่วเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจักวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจักใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ14นาทีทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วนำออกจากเตากระแทกเบาๆกับโต๊ะเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นพักไว้ให้อุ่นประมาณ5นาทีแล้วจะกำม้วนเขาไว้รอเลยค่ะวิธีการม้วนตอนอุ่นๆจะทำให้เราม้วนเค้กได้ง่ายแล้วก็ไม่แตกหักค่ะม้วนไว้แล้วก็รอให้เค้กเย็นค่ะระหว่างที่รอเราไปตีวิปปิ้งครีมค่ะใส่วิปปิ้งครีมลงไปในโถตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งหรือจะเปลี่ยนเป็นนมข้นหวานก็ได้ค่ะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าหรือถ้าใครชอบครีมแบบบัตเตอร์ครีมก็สามารถใช้เป็นบัตเตอร์ครีมก็ได้ค่ะเมื่อเค้กที่พักไว้เย็นแล้วเราก็นำมาคลี่ออกแล้วก็ปาดด้วยวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้ค่ะปาดวิปปิ้งครีมให้ทั่วมากน้อยตามชอบเลยนะคะแจ็คปาดไว้บางๆค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะวางฝอยทองด้านบนวางฝอยทองบนวิปปิ้งครีมที่เราปาดไว้โดยแจ็ควางไว้ประมาณ3/4ของเค้กค่ะเว้นช่วงปลายไว้นะคะจากนั้นก็ม้วนเค้กได้เลยค่ะดูตามคลิปเลยนะคะเมื่อม้วนเสร็จแล้วจะใช้ไม้บรรทัดช่วยดันให้เค้กแน่นขึ้นค่ะใช้ไม้บรรทัดดันด้านบนแล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึงค่ะเสร็จแล้วก็จะนำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากพักเค้กไว้ให้เสร็จตัวประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็นำมาตัดแบ่งตามต้องการได้เลยค่ะสปันเค้กโรลใบเตยฝอยทองสูตรนี้เนื้อนุ่มทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบแยมโรก็ลองทำแยมโรใบเตยฝอยทองสูตรนี้ดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ